จำงานวิจัยจำชื่อส่วนผสมต่างๆที่อิงอ่านได้ยังไงนะครับทำยังไงให้จำสิ่งเหล่านี้ได้เข้าสมองได้ดียิ่งขึ้นมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆทุกคนคิดนะเป็นวิชาที่โอ้โหมันต้องใช้ความคิดซับซ้อนมันคอมเพล็กซ์มันต้องเอาข้อมูลไปต่อยอดเยอะมากๆเลยเข้าใจไหมเข้าใจสิคุณเชื่อสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังคลาสนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับว่าอิงมีเทคนิคจำงานวิจัยจำชื่อส่วนผสมต่างๆที่อิงอ่านได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือการจดโน้ตนั่นเองนะครับการจดโน้ตเนี่ยอิงคิดว่าเป็นหนึ่งในสกิลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งเลยไม่ว่าคุณจะเรียนหนังสืออยู่หรือว่าทำงานอยู่ก็ตามนะครับอิงเชื่อเลยว่าเป็นสกิลอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครเคยได้เรียนวิธีทำแบบที่ถูกต้องมานะครับอิงเองก็ไม่เคยได้เรียนเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยอิงอยากจะมาแชร์เทคนิคต่างๆและกันที่อิงใช้นะครับในการจดโน้ตมาตั้งแต่สมัยวัยเรียนจนถึงสมัยปัจจุบันนะครับที่ทำยังไงให้จำสิ่งเหล่านี้ได้เข้าสมองได้ดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้อิงจะมาแชร์ประสบการณ์ของอิงให้ฟังละกันซึ่งขอบอกก่อนว่ามันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับทุกคนนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เวิร์กสำหรับอิงละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจุดประสงค์ของการจดโน้ตนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะฟังดูเป็นคำถามที่แบบมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆทุกคนคิดนะจุดประสงค์ของการจดโน้ตที่ดีนะมันไม่ใช่การลอกทุกอย่างที่เราได้ยินหรือว่าที่เราฟังมานะครับอันนี้ไม่ได้เรียกว่าจดโน้ตที่ดีนะครับกฎข้อแรกของการจดโน้ตที่ดีคือจดในภาษาของตัวเองให้เราเนี่ยสามารถนำข้อมูลตรงนั้นน่ะไปใช้ต่อได้ไปต่อยอดได้แล้วก็เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับคำถามยอดฮิตนะครับคือจดด้วยมือแบบว่าเขียนเป็น handwriting ของเราหรือว่าจดในคอมแบบไหนดีกว่ากันนะครับเป็นคำถามที่ตอบยากมากแต่ว่าอีกไปคุยงานวิจัยมาเยอะมากเลยก่อนวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังมีงานวิจัยหนึ่งนะครับที่เขาชี้ว่าการพิมพ์เนี่ยมันเสี่ยงต่อการที่เราจะจดแบบลอกซึ่งอย่างที่บอกไปไม่ใช่การจดโน้ตที่ถูกต้องนะเพราะว่าเวลาที่เราพิมพ์เร็วใช่ไหมเราก็จะได้ยินอะไรมาก็จดไปเลยสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นการจดในภาษาของเราเองนะครับเขาก็เลยบอกว่าการจดด้วยมือดีกว่าอีกวิจัยหนึ่งนะครับเขาแย้งเขาบอกว่าคนที่จดโน้ตบนคอมนะและได้รีวิวโน้ตอันนั้นภายหลังเนี่ยปรากฏว่าทำข้อสอบได้ดีกว่านะครับคือเขาเปรียบเทียบแบบมีผู้เข้าร่วมแบบจดโน้ตแล้วก็ทำข้อสอบเลยนะครับอีกวิจัยหนึ่งก็เห็นด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจดด้วยคอมนะมันดีกว่าเพราะว่าการเขียนด้วยมือมันช้าแล้วเขาพบว่าความช้าเนี้ยมันกลายเป็น distraction อย่างหนึ่งทำให้จดข้อมูลได้ไม่ครบเขาก็เลยบอกว่าจดด้วยคอมดีกว่าสุดท้ายแล้วมันมีวิจัยที่เขาสรุปงานวิจัยทั้งหมดเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียตอบไม่ได้อย่างแน่ชัดเดี๋ยวจะขึ้นเทเบิลให้นะครับเขาบอกว่ามันแล้วแต่ด้วยนะว่าเราจดข้อมูลแบบไหนอยู่นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราแค่จดโน้ตอย่างเดียวครั้งเดียวเลยโดยที่ไม่ได้กลับไปรีวิวโน้ตนะเขาบอกว่าการจดด้วยมือดีกว่าหรือว่าดีเทียบเท่ากับการจดด้วยคอมแต่ถ้าเกิดเราจดโน้ตและกลับมารีวิวมันอีกครั้งหนึ่งจดด้วยมือดีกว่าจดด้วยคอมคือมีหลายซีนาริโอมากนะครับที่มันแล้วแต่มากๆเลยเพราะฉะนั้นคำตอบที่อิงมีให้ทุกคนในวันนี้นะครับก็คือมันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าอิงทำแบบไหนที่เวิร์กสำหรับอิงนะครับซึ่งคำตอบคือทำทั้งคู่เลยทั้งจดมือแล้วก็ทั้งจดด้วยคอมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต้องบอกก่อนว่าอิงเป็นคนชอบจดโน้ตมากตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว process ของการจดโน้ตอิงมันก็ evolve มาเรื่อยๆนะครับอิงจะแบ่งการจดโน้ตออกเป็น2ขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกนะครับคือการ capture ข้อมูลขั้นตอนที่2คือการ create สิ่งใหม่ๆจากข้อมูลที่เรา capture ในขั้นตอน capture นะครับขั้นตอนแรกมันคือการที่เราเก็บข้อมูลทั้งหมดมาก่อนที่เราได้ยินหรือว่าที่เราอ่านมาก่อนนะครับถ้าเกิดอยู่ในห้องเรียนเนี่ยวิธีจดแบบโปรดของอิงนะครับมันง่ายมากเลยทุกคนมันคือการทำหัวข้อใหญ่แล้วก็ indent หัวข้อเล็กเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอิงจะขึ้น insert ให้เยอะๆเลยวิดีโอเนี้ยตัวอย่างที่อิงทำเองมาก่อนหน้านี้นะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันคือการทำ outline ทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าหัวข้อทั้งหมดที่เราต้องรีวิวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งการจด outline เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คร่าวๆเนอะสเต็ปที่2เนี่ยคือตอนอิงกลับไปบ้านนะครับหลังจากฟังเลคเชอร์เสร็จแล้วหรือว่าหลังจากที่อ่านเปเปอร์ครั้งที่2แล้วเนี่ยอิงก็จะมานั่ง fill in แบบละเอียดยิ่งขึ้นนะครับว่า outline แต่ละอันมีข้อมูลอะไรที่อิงพลาดไปหรือว่าที่ miss ไปหรือเปล่านะครับทำให้เราเหมือน create document หนึ่งขึ้นมาก่อนที่มันมี outline แล้วก็มีข้อมูลที่ครบที่สุดก่อนให้เราไม่ miss point ไหนไปนะครับเข้าใจไหมเข้าใจสิคุณเชื่อซึ่งการทำ outline อันนี้อย่าลืมกฎข้อที่1เด็ดขาด
ขาดเลยนะครับของการจดโน้ตนั่นก็คืออย่าลอกให้เขียนทุกอย่างเป็นภาษาของตัวเองนะครับซึ่งในขั้นตอนการทำเอาท์ไลน์อันนี้เนี่ยบางครั้งนะถ้าเกิดอยู่ในคลาสอิงจะพิมพ์ด้วยคอมเพราะว่าอาจารย์พูดเร็วอิงจดไม่ทันอิงต้องใช้คอมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอิงอยู่ที่บ้านอิงอ่านเปเปอร์เองเนี่ยอิงก็จะทำเอาท์ไลน์โดยการใช้ iPad อาจจะเขียนเองหรือว่าผสมกับการพิมพ์ด้วยนะครับแล้วตอนที่มาทำเอาท์ไลน์ให้แบบเสร็จจริงๆนะหลังคลาสหรือว่าหลังอ่านเปเปอร์ไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยอิงก็จะใช้รูปด้วยนะครับคือใช้การวาดรูปต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจมันได้มากขึ้นแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยนะครับหลังจากที่เราทำการแคปเจอร์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเรามีเอาท์ไลน์ที่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วของเรานะครับเราก็จะไปขั้นตอนที่2นั่นก็คือการ create นะครับขั้นตอนการ create เนี่ยมันคือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยมันคือการเอาข้อมูลที่เราจดไปแล้วเนี่ยไปต่อยอดไปทำเป็นอย่างอื่นให้เราเนี่ยเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้นนะครับเราเรียกว่า active learning นะครับ active learning เนี่ยความหมายของมันก็คือกระบวนการเรียนที่เน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่ง active learning ในเวของการจดโน้ตเนี่ยมันก็คือการเอาไปต่อยอดสร้างเป็นโน้ตแบบอื่นที่ไม่ใช่แค่เป็นคำอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้การ create เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับคือแล้วแต่วิชาถ้าเกิดวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ fact heavy นะครับก็คือข้อมูลเยอะแต่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ยากอย่างเช่นวิชา psychology จิตวิทยาคำศัพท์เยอะไปหมดเลยคืออาจจะไม่ใช่คอนเซปต์ลึกแต่ว่าคำศัพท์เยอะ biology นะครับชีววิทยานะครับคำศัพท์เยอะมากหรือว่าแม้แต่ส่วนผสมสกินแคร์ต่างๆเองก็ตามนะครับเป็นอะไรที่ fact heavy ข้อมูลเยอะแต่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ยากถ้าเกิดเป็นวิชาพวกนี้วิธีการ create ที่ดีมีอะไรบ้างใช่ไหมครับอย่างแรกเลยอิงจะชอบทำ flash card เป็นอะไรที่ work มากที่สุดเลยสมัยเรียนแล้วก็สมัยที่แบบโดยเฉพาะติวพวกข้อสอบ SAT ACT GMAT อะไรพวกนี้นะครับจะทำ flash card มันเวิร์กมากทุกคนก็มีแพลตฟอร์มต่างๆที่ทำ flash card ออนไลน์ได้นะครับอย่างเช่นพวก Quizlet หรือว่าอังกฤษก็ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้นะครับถ้าเกิดวิชา fact heavy นะอีกอย่างหนึ่งที่อิงแนะนำให้ทำมากๆเลยนะครับก็คือทำพวก table หรือว่าพวก graph ต่างๆให้ตัวเองเข้าใจมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คืออาจจะเป็นการแบบเปรียบเทียบข้อมูลนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการทำ grouping ต่างๆให้เราเข้าใจมันในภาษาของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะอิงจะชอบทำไดอะแกรมถ้าเกิดใครดูช่องพลิกหลังกล่องอิงทำไดอะแกรมเยอะมากอย่างเช่นส่วนผสมวิตามินซีวิตามินเอไนซินามายอะไรพวกนี้มันมีหลายๆคุณสมบัติใช่ไหมอิงก็เลยเอามากรุ๊ปปิ้งว่าตัวไหนช่วยริ้วรอยตัวไหนช่วยสิวตัวไหนช่วยรอยสิวได้ทำเป็นเวนไดอะแกรมมันก็ทำให้อิงเข้าใจมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับหรือว่าแม้แต่กันแดดฟิลเตอร์เยอะมากใช่ไหมอิงก็เลยทำเป็น table ฟิลเตอร์กันแดดของตัวเองขึ้นมาให้ตัวเองเข้าใจมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ active learning กับวิชาที่เป็น fact heavy หรือว่าข้อมูลเยอะนะครับที่อิงแนะนำให้ลองทำมากๆเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดวิชาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า concept heavy นะครับคือข้อมูลมันยากอย่างเช่นเลข physics อะไรเงี้ยเป็นวิชาที่โอ้โหมันต้องใช้ความคิดซับซ้อนมันคอมเพล็กซ์มันต้องเอาข้อมูลไปต่อยอดเยอะมากๆเลยอันเนี้ยมันจะต้องเป็นการจดโน้ตอีกแบบหนึ่งส่วนตัวเนี่ยอิงจะชอบใช้ความเล่าเรื่องยกตัวอย่างเช่นบนช่องพลิกหลังกล่องเพื่อนๆทุกคนน่าจะคุ้นเคยดีเลยว่าอิงจะไม่ค่อยชอบใช้คำวิทยาศาสตร์แต่ว่าจะชอบใช้คำแทนที่มันแบบน่ารักเข้าถึงง่ายแล้วก็เล่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากกว่านะครับอย่างเช่นเวลาที่อิงพูดถึงการผลิตเม็ดสีเมลานินอย่างเงี้ยที่ทำให้เกิดจุดด่างดำนะครับอิงก็จะยกเป็น analogy ขึ้นมาเนอะของโรงงานที่ผลิตเม็ดสีเมลานินผลิตเสร็จก็ต้องมีรถขนส่งเคอรี่ที่นำมันไปสู่ผิวหนังชั้นบนต่างๆนานาอันนี้คือเป็นอะไรที่ส่วนตัวคิดว่าเวิร์กมากๆเลยสำหรับอิงคือการเล่าให้มันเป็นเรื่องราวนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับวิชาที่ concept heavy นะครับก็คือการทำพวก practice question เยอะๆคือการเอาโน้ตของเราได้แหละไปสร้างคำถามที่เราคิดว่าข้อสอบมันอาจจะออกมาเราก็คิดคำถามไว้เผื่อก่อนเลยแล้วก็ลองทำพวก practice question ขึ้นมานะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เวิร์กมากๆเลยนะคือ study หรือว่าจดโน้ตหรือว่า review โน้ตเป็นกลุ่ม 2-3 คนอันนี้เวิร์กมากๆเลยเพราะว่าเราจะช่วยถามคำถามแล้วก็ช่วยตอบคำถามกันได้ดีนะครับสุดท้ายนะครับอาจจะทำสิ่งที่เรียกว่า summary notes นะครับหรือว่าโพยสรุปข้อมูลสำคัญซึ่งอันเนี้ยมันก็คือเหมือนกับโน้ตของโน้ตอีกทีหนึ่งเป็นเหมือนโน้ตสรุปของสรุปอีกทีหนึ่งใช่ไหมการทำ summary note คือการหยิบข้อมูลที่เราคิดว่าสำคัญมาย่อยอีกทีหนึ่งในเวที่เรายังไม่เคยย่อยมันมาก่อนมันจะเวิร์กก็ต่อเมื่อวิชาเนี่ยมัน concept heavy ไม่ใช่ fact heavy ทุกคนนึกภาพดูนะถ้าเกิดมันเป็นวิชา fact heavy คำศัพท์เยอะอย่างเงี้ยมันไม่มีทางย่อให้มันกลายเป็น summary sheet ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันคือการย่อขนาดฟอนต์แต่ว่ามันจะเวิร์กก็ต่อเมื่อเป็น concept heavy ก็คือถ้าเกิดเราพยายามย่อยคอนเซปต์ต่างๆมาแล้วมาให้มันอยู่ใน summary note อันนี้ได้มันจะสามารถทำได้
สิ่งที่อิงเคยทำผิดพลาดนะครับในการจดโน้ตอย่างแรกเลยนะคือการโดน distract โดยโทรศัพท์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆคือมีงานวิจัยเยอะมากเลยนะที่เขาทำมาช่วงหลังๆที่เขาชี้ว่าแค่การที่เรามีโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะเดียวกันกับที่เรากำลังจดโน้ตหรือว่าการรีวิวโน้ตอยู่นะมันทำให้ 1. productivity ของเราลดลงนะครับแล้วก็ 2. คือความผิดพลาดเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เวลาที่จดโน้ตหรือต้องการพยายามทำความเข้าใจกับคอนเซ็ปต์ยากๆนะอิงจะปิดโน้ตทุกอย่างทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ให้น้องเก็บโทรศัพท์ไว้หรือว่าทิ้งไว้ในกระเป๋าแล้วก็เอาเก็บไว้ใต้โต๊ะเลยนะครับความผิดพลาดที่2นะครับคือไม่ใช้ภาพให้เป็นประโยชน์เดี๋ยวอิงจะขึ้น insert เอาไว้ให้เลยว่าเดี๋ยวนี้อิงใช้ภาพประกอบเยอะมากๆเลยเพราะว่าพบว่าตัวเองเป็น visual learner สุดๆจำภาพจำ diagram ได้มากกว่าคำที่มันอยู่แบบเป็นประโยคมากๆเลยอะรู้สึกว่าตั้งแต่หันมาเริ่มใช้สีมากขึ้นเริ่มแบบไฮไลท์ต่างๆนานาจำข้อมูลได้ดีขึ้นเยอะมากๆเลยซึ่งเข้าใจว่าบางคนก็ไม่ได้เก่งการวาดเก่งอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเราก็สามารถใช้ภาพที่เราสกรีนแคปมาได้นะครับหรือว่าถ้าใครมีเวลาใครเก่งเนี่ยก็วาดไปเลยนะครับโน้ตบางคนเดี๋ยวนี้น่ารักมากเลยอ่ะอิงเห็นแบบบางช่องเขาสอนวิธีการทำโน้ตน่ารักใช่ไหมแบบช่องพีนัทบัตเตอร์เขาโน้ตเขาแบบน่ารักมากนะครับแต่ว่าอิงก็ส่วนตัวไม่เคยมีเวลาทำเลยนะครับใครที่ทำได้คือแบบนับถือสุดอย่างสีนะอิงใช้วิธีการไฮไลท์พวกท็อปิกใหญ่นะครับแล้วก็ไฮไลท์พวกอะไรที่เป็นสำคัญแบบท็อปิกเล็กๆนะครับแล้วก็แม้แต่สีของคำหรือว่าของฟอนต์เองเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเท็กซ์ตรงไหนที่อิงต้องการแบบเน้นย้ำเป็นพิเศษก็จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวขึ้นมานะครับแบบนี้ข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งนะคือการอยู่ในสถานที่ที่มันไม่เข้ากับเราที่มันไม่เอื้อต่อการจดโน้ตแล้วก็การศึกษาของเรานะครับแต่ละคนจะมีความถนัดที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับอิงอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนอาจจะชอบอยู่มากเลยแต่ว่าพบว่าตัวเองจะง่วงแล้วก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเพราะฉะนั้นอิงเป็นคนที่แปลกมากทุกคนต้องอยู่ในคาเฟ่หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่คนเยอะๆเพราะอิงรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาที่อิงจดโน้ตอ่ะมันจะดูแบบฉลาดเวลาที่คนมองเราจดโน้ตอย่างเงี้ยเลยแล้วก็มันจะรู้สึกกดดันด้วยว่าคนมองเราอยู่นะว่าเราทำอะไรอยู่อ่ะเราไม่สามารถอยู่ดีๆเอาหัวลงไปแล้วก็หลับได้กลางคาเฟ่นึกออกไหมมันดูไม่ดีเราต้องมีภาพลักษณ์ที่ต้องคีปอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคนที่ทำงานอยู่คาเฟ่เป็นประจำนะครับจดโน้ตที่นั่นเป็นประจำข้อผิดพลาดสุดท้ายนะครับก็คือการไม่มีวินัยในการทำ active learning หรือว่าในการทบทวนโน้ตที่เราจดไปสุดท้ายแล้วถึงเราจะจดโน้ตดีแค่ไหนแล้วแต่ถ้าเราไม่คอยหมั่นทบทวนหรือทำให้มันเป็นนิสัยในการหยิบขึ้นมาคอยอ่านเนี่ยเราก็จะลืมมันแล้วมันก็จะไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยนะครับมันมีหนังสือเล่มนึงชื่อว่า Atomic Habits ที่อ่านมานะครับที่มันดีมากทุกคนคือหนังสือเล่มเนี้ยเขาพยายามจะบอกว่าเราควรจะเอาสิ่งดีๆทำให้เป็นนิสัยไปเลยเหมือนกับการแปรงฟันตอนเช้าเหมือนกับการที่เราต้องอาบน้ำต้องกินข้าวทุกวันเขาเปรียบเทียบกับการออกกำลังกายนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายอยู่ทุกวันใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเราหยุดไปนะครับมันยากมากเลยที่จะกลับมามีแรงบันดาลใจในการออกกำลังใหม่เขาเลยบอกว่าถ้างั้นคุณต้องทำทุกวันถึงคุณจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามอย่างน้อยลุกขึ้นมาซิทอัพสัก5 ครั้งก่อนนอนก็ยังดีมันเป็นนิสัยที่จะทำให้เราเนี่ยทำมันอย่างเป็นกิจวัตรประจำวันมากขึ้นนะครับการจดโน้ตก็เหมือนกันเลยนะครับอิงว่าถึงคุณจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม5 นาทีก่อนนอนหยิบขึ้นมาทบทวนนิดนึงก็ยังดีนะครับอิงถึงเป็นคนที่ถ้าทุกคนดูบล็อกอิงจะรู้เลยว่าอิงเป็นคนอ่านงานวิจัยก่อนนอนทุกวันนะครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงตัวเองวันละนิดมันอาจจะดูไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าในวันหนึ่งถ้าเราแค่เปลี่ยนตัวเอง 1% หรือว่าแค่เปลี่ยนทิศทางของตัวเองไป1 องศาทุกวันสุดท้ายแล้วผ่านไปปีนึงนะเราอาจจะพบว่าเราอยู่ในอีกที่หนึ่งเลยด้วยซ้ำที่เราไม่ได้อยู่ตอนต้นปีเขาเลยบอกว่าอย่ารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเร็วๆหรือต้องแบบทุ่มทุกอย่างวันนี้เท่านั้นให้ลองเปลี่ยนตัวเองทีละนิดแล้วผลที่จะได้มันคือ aggregate หรือมันคือการต่อยอดมันคือการแบบว่าสะสม effort เล็กๆในทุกๆวันนะครับมี tools อะไรที่แนะนำในการจดบ้างใช่ไหมถ้าเกิดเป็นการจดแบบเร็วๆนะครับเหมือนกับจดในห้องเรียนที่ต้องฟังเลคเชอร์ที่อาจารย์พูดเร็วๆนะอิงจะใช้ Google Doc เป็นการจดนะครับเพราะมันเร็วที่สุดแล้วก็คือการทำ outline ที่บอกนั่นแหละตอนต้นนะทำ outline ใน Google Docs ดีมากแค่กดแท็บเนี่ยเขาก็ทำแบบ indent ให้เราแบบสะดวกมากเลยแล้วก็ Google Docs เป็นอะไรที่เราสามารถ Command F แล้วก็หาคำที่เราต้องการได้ง่ายมากๆนะครับนี่คือข้อดีของการจดแบบ electronically นะครับสมมติว่าอาทิตย์หน้าอิงต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
กับกันแดดไม่ทำลายปะการังอีกแล้วใช่ไหมอิงก็เคยเขียนเรื่องนี้ไปแล้วทุกปีเลยปี 2 ปีที่ผ่านมาเขียนไปแล้วนะครับอิงก็แค่เข้าไปใน Google Doc หรือเข้าไปใน Google Drive แล้วก็เสิร์ชคำว่าปะการังนะครับอิงก็จะเจอแล้วอิงเคยเขียนโน้ตอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้มันก็จะได้เอากลับมาทบทวนได้ง่ายนะครับนี่คือข้อดีของ Google Docs หรือ Google Drive เลยหรือว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่อิงต้องจดด้วยมือนะอิงจะชอบแอป Good Notes มากๆเลยบน iPad นะครับมันเป็นการจดที่ tools มันดีมากเลยอะคือลายเส้นปากกาเขาดีมากแล้วก็มีสีให้เลือกแบบว่าครบมากๆเลยแล้วเดี๋ยวนี้โหลดสติกเกอร์โหลดอะไรนี้มาใช้น่ารักกุ๊บกิ๊บสุดๆเลยนะครับไปดูช่องคุณพีนัทบัตเตอร์เลยเขาแบบเก่งเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากอิงแบบว่ารักคอนเทนต์ของเขามากนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแค่ทิปส์ต่างๆที่อิงคิดว่าเวิร์กสำหรับอิงมากๆเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยเนี่ยแม้แต่งานวิจัยเนี่ยมันยังย้อนแย้งกันเองเลยว่าจดโน้ตแบบไหนดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอิงว่ามันขึ้นอยู่กับความถนัดขึ้นอยู่กับ way of learning ของแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้เลยนะคือ1นะครับคุณต้องทำ active learning ให้ได้มันมีความแตกต่างระหว่างการ capture กับการ create นะครับ capture คือคุณแค่ต้องเก็บข้อมูลมาให้ได้ครบเท่านั้นเองอันนี้ไม่ยากครับการทำ outline ต่างๆเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแต่ว่าการเอาข้อมูลตรงนั้นไป create สิ่งที่เป็นภาษาของเราจริงๆสิ่งที่มันจะ resonate ที่ทำให้เราเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้จริงๆอันนี้เป็นส่วนที่ทุกคนต้องพยายามทำให้ได้สำหรับตัวเองนะครับสำคัญมากๆและแน่นอนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการทบทวนการทำให้มันเป็นวินัยในการที่เอาข้อมูลพวกนี้มาคอยอ่านเรื่อยๆนะครับคืออิงที่ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่จำวิจัยได้เยอะมากจำชื่อส่วนผสมได้เยอะมากทุกวันนี้เป็นเพราะว่าอิงอยู่กับมันทุกวันจริงๆอ่านงานวิจัยทุกวันจริงๆทบทวนโน้ตทุกวันจริงๆนะครับคลิปทุกอาทิตย์ที่ทำบน YouTube มันเหมือนเป็นการทำ study guide ให้ตัวเองด้วยนะครับอิงก็เลยดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับแต่บอกเลยว่าถ้าช่วงไหนไม่ทบทวนก็ลืมคอนเซ็ปต์ต่างๆมันค่อนข้างลึกนะครับสมองเรามีอยู่แค่นี้เราถึงต้องพยายามจดโน้ตเพื่อที่จะเอาสร้าง database สมองอีกอันนึงที่เราสามารถคอยกลับไปทบทวนได้เสมอนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนทุกคนที่กำลังพยายามจะเรียนให้เก่งขึ้นจำดีเทลต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับอยากจะเพิ่มเกรดให้ดีขึ้นหรือว่าอยากจะเป็นคนที่จดโน้ตในที่ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่หน้านะครับบ๊ายบาย